ตอนนี้เราไปถึงสัญญาณชีพตัวที่4นะคะตัวที่4คือเรื่องของความดันโลหิตหรือว่า blood pressure นะคะความดันโลหิตเนี่ยทำไมสำคัญคะความดันโลหิตเนี่ยจะบอกได้ว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายเราโดยเฉพาะหัวใจเรานะคะสมองเราทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรามารู้จักก่อนนะคะว่าความดันโลหิตคืออะไรคะความดันโลหิตคือแรงดันของเลือดที่เกิดจากการบีบตัวของหัวใจห้องล่างซ้ายกระทบกับผนังหลอดเลือดแดงนะคะเกิดเป็นความดันสูงสุดขณะที่หัวใจบีบตัวเรียกว่าความดัน systolic หรือว่า systolic blood pressure ความดันมีกี่ตัวคะ2ตัวเพราะฉะนั้นต้องมีความดันตัวล่างค่าความดันตัวล่างคือส่วนความดันต่ำสุดขณะหัวใจคลายตัวนะคะเราเรียกว่าความดัน diastolic หรือว่า diastolic blood pressure นะคะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อประหลอดนะคะอันนี้จำได้ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูเครื่องวัดอัตโนมัติเราก็จะเห็นว่ามีค่าความดัน2ตัวเวลาผู้เรียนบันทึกก็จะต้องบันทึกทั้ง2ตัวนะคะความดันโลหิตแต่ละวัยก็จะมีความต่างกันในสไลด์นี้เนี่ยครูจะขออนุญาตใส่ไว้เป็นวัยผู้ใหญ่กับผู้สูงอายุเพราะว่าผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยก็ยังมีค่าความดันที่ดีมากเพราะท่านเนี่ยฟิตก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีการออกกำลังกายมีการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอมีการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่าความดันก็จะอยู่ระหว่างตัวบน120มิลลิเมตรประหลอดตัวล่าง80มิลลิเมตรประหลอดในผู้สูงอายุค่าความดันเนี่ยไม่ควรเกิน140 90นะคะทั้งนี้การแปลผลควรพิจารณาถึงค่าในนี้เนี่ยครูเขียนไว้ว่า BP baseline ก็คือค่าพื้นฐานของค่าความดันโลหิตของผู้สูงอายุแต่ละท่านอาจารย์คะค่าพื้นฐานเป็นอย่างไรคะผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยมีค่าพื้นฐานที่เป็นไงคะอาจจะ100กับ60แต่เป็นไงคะอาการทั่วไปดีไม่ผิดปกติอันนี้ถือว่าใช้ได้ไหมคะใช้ได้อันนี้คือค่าพื้นฐานเขาอยู่ที่100กับ60นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะจำนะคะในสไลด์นี้เนี่ยครูได้ใส่ในเรื่องของการจำแนกโรคความดันโลหิตสูงตามความรุนแรงในผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปแล้วก็ในผู้สูงอายุนะคะอันนี้ก็เป็นเครดิตได้จากแนวทางการรักษาโรคความดันโลหิตสูงในเวชปฏิบัติทั่วไปนะคะพุทธศักราช 2562 นะคะก็บอกว่าค่าความดันโลหิตปกติควรอยู่ในช่วง120ไม่เกิน129ตัวบนตัวล่าง80ถึง84นะคะเริ่มสูงเป็นเท่าไหร่คะ130ถึง139ตัวล่าง85ถึง89ความดันโลหิตระดับที่1 2 3นะคะระดับที่1ก็คือความดันตัวบนอยู่ระหว่าง140ถึง159นะคะตัวล่าง90ถึง99นะคะอันนี้เนี่ยครูขออนุญาตให้เราไปดูในรายละเอียดความดันในระดับที่1 2 3นะคะแต่ตัวสุดท้ายเนี่ยครูจะฝากไว้ว่าเป็นข้อคิดแล้วก็ข้อควรจำความดันโลหิตที่สูงแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายถึงหลอดเลือดนะคะในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า isolated systolic hypertension นะคะอันนี้เป็นความดันที่สูงมากกว่า140มิลลิเมตรประหลอดตัวบนและตัวล่างเป็นไงคะต่ำกว่า90มิลลิเมตรประหลอดนอกจากนั้นครูเพิ่มเติมให้นะคะในส่วนผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงในการจะเป็นโรคสโตรกหรือหลอดเลือดสมองไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือเส้นเลือดสมองแตกอาการอย่างหนึ่งที่เราสามารถประเมินได้จากสัญญาณชีพคืออะไรคะความดันโลหิตที่สูงขึ้นกว่าปกตินะคะสูงมากกว่า140นะคะถึง180อันนี้เป็นค่าที่ต้องเป็นไงคะต้องรีบรายงานถ้า190ถึง200ขึ้นไปอันนี้เป็นไงคะไม่ใช่รีบรายงานอย่างเดียวค่ะต้องได้รับการรักษาต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะอันนี้อาจารย์คะถ้ารีบแล้วมันจะช่วยอย่างไรล่ะคะถ้าเป็นไงคะเป็นหลอดเลือดสมองได้รับการรักษาภ
ภายใน 24-48 ชั่วโมงการลดความเสี่ยงในการเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะลดลงมากนะคะแล้วก็มีโอกาสเป็นคะฟื้นกลับมาได้ 100% นะคะครูขออนุญาตผ่านไปนะคะเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความดันโลหิตนะคะก็จะมีเครื่องวัดความดันโลหิตแบบประหลอดหรือว่าเราเรียกว่า Mercury Sphygmomanometer นะคะก็จะมีทั้งแบบตั้งโต๊ะมีทั้งแบบนะคะที่มีขาตั้งในโรงพยาบาลก็อาจจะมีขาตั้งเป็นไงคะเคลื่อนไปเคลื่อนมาวัดผู้ป่วยในแต่ละเตียงได้หรือวัดผู้ป่วยที่แผนกอายุรกรรมชั้น1หรือ OPD หรือเป็นไงคะผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกได้หมดนะคะแล้วอุปกรณ์ที่เราจะพกพาไปตามบ้านก็จะเป็นคะเป็นแบบพกพาใช้โทรโมมิเตอร์แบบเสียบแขนได้เราเรียกว่าเครื่องวัดความดันโลหิตแบบหน้าปัดนาฬิกาครูก็จะมีรูปให้ดูนะเราก็ไปดูกันเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ครูอยากจะอธิบายในส่วนของเครื่องวัดความดันโลหิตให้พวกเราได้ทราบนิดนึงนะคะตรงคัพเนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นผ้าสำหรับวัดนะคะแผ่นผ้าหรือว่าคัพเนี่ยต้องมีขนาดเหมาะสมกับความอ้วนความผอมของผู้สูงอายุนะคะในแผ่นผ้าเนี้ยจะมีถุงยางนะคะถุงยางนี้ต้องไม่รั่วเราถึงจะใช้วัดได้นะคะนอกจากนั้นเวลาวัดความดันโลหิตแบบธรรมดาจะต้องมีอะไรอีกคะมีสเต็ตหรือว่ามีหูฟังนะคะเราก็จะได้ยินผ่านหูฟังนะคะเวลาที่เราบีบขึ้นไปเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าค่าซิสโตลิกคือค่าความดันตัวบนขณะที่หัวใจบีบตัวค่าไดอะสโตลิกคือค่าความดันตัวล่างขณะที่หัวใจคลายตัวนะคะใน PowerPoint สไลด์นี้เนี่ยครูก็อธิบายรายละเอียดไว้ให้เรานะคะเราได้กลับไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะทีนี้เรามาดูสิคะตำแหน่งที่ห้ามวัดความดันโลหิตในผู้สูงอายุที่พบบ่อยๆเราจะพบว่าบางครั้งเนี่ยเราดูแลผู้สูงอายุที่บ้านผู้สูงอายุท่านก็อาจจะมีเรื่องของโรคไตซึ่งจะต้องเป็นคะล้างไตพอล้างไตก็จะมีท่อนะคะเราเรียกว่า AV ชั้นนะคะท่อที่มันคะต่อไว้สำหรับฟอกเลือดล้างไตข้างเนี้ยนะคะครูก็เราดูรูปไปด้วยกันนะคะข้างนี้เราก็จะไม่วัดนะคะเพราะถ้าเราวัดแล้วก็จะทำให้เกิดการเสียหายหรือใช้งานของการล้างไตผ่านหลอดเลือดตรงนี้ไม่ได้นะคะอีกจุดหนึ่งเราอาจจะเจอในสถานบริบาลหรือว่าในโรงพยาบาลก็คือบริเวณที่มีการให้สารละลายทางหลอดเลือดดำนะคะหรือมีการให้เลือดเราก็จะเป็นไงคะถ้าเรามีการให้เลือดในตำแหน่งข้อพับแขนด้านซ้ายเราก็จะไม่วัดความดันตำแหน่งนี้นะคะเราก็จะวัดอีกข้างหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์คะแล้วปกติการวัดความดันโลหิตต้องเตรียมอะไรบ้างในเรื่องของอุปกรณ์เราเตรียมไปแล้วในเรื่องของผู้สูงอายุเราก็ต้องเตรียมนะคะการวัดความดันโลหิตเนี่ยใช้หลักการเดียวกับการวัดชีพจรต้องไม่เหนื่อยต้องได้นั่งพักเครื่องวัดความดันต้องอยู่ระดับเดียวกับหัวใจนะคะแล้วก่อนที่เราจะวัดหรือพันคัพถ้าเราจะวัดด้านนี้เราจะต้องจับชีพจรตำแหน่งนี้ให้ได้ซะก่อนเพราะเราจะต้องพันคัพเป็นไงคะเหนือตำแหน่งที่จับชีพจรได้นะคะอันนี้เราเดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถเขียนมาได้นะคะในกระดานกิจกรรมครูก็จะเข้าไปตอบพวกเรานะคะทีนี้เรามาดูครูชวนคิดอีกนะคะความคลาดเคลื่อนจากการวัดความดันโลหิตเกิดจากอะไรได้บ้างเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าคัพหรือว่าผ้าพันใช่ไหมคะถ้ามีขนาดใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปก็จะทำให้ค่าที่ได้สูงหรือต่ำกว่าปกติเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่วัดถ้าวัดตรงบริเวณต้นแขนก็ต้องเหมาะตำแหน่งตรงนี้วัดบริเวณเหนือข้อมือก็เป็นไงคะขนาดก็ต้องเหมาะสมอีกกรณีหนึ่งเวลาวัดความดันโลหิตไม่ว่าจะใช้เครื่องธรรมดาหรือดิจิตอลผู้สูงอายุต้องเป็นคะนั่งนิ่งๆจำได้ไหมคะเวลาไปวัดโรงพยาบาลถ้านั่งไม่นิ่งค่าก็จะคลาดเคลื่อนแล้วที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเครื่องวัดต้องอยู่ระดับเดียวกับหัวใจใครคะหัวใจผู้สูงอายุนะคะไม่ใช่หัวใจผู้วัดอันนี้คงผ่านนะคะนอกจากนั้นความเสี่ยงอาจารย์คะวัดความดันโลหิตเสี่ยงค่ะถ้าผ้าหรือว่าคัพไม่สะอาดทำให้เกิดการติดเชื้อได้ไหมคะถ้าเราไม่ล้างมือก่อนและหลังในการวัดก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้เช่นเดียวกันนะคะนอกจากนั้นการวัดบ่อยๆซ้ำๆเพราะว่านับค่าไม่ได้ก็จะทำให้เกิดอาการช้ำนะคะหรือว่ามีจุดจ้ำเลือดขึ้นอันนี้เราก็จะ
ไม่วัดติดกันนะคะ เราจะต้องเว้นระยะห่างประมาณ 20-30 วินาทีครูก็ชวนคิดไปนะคะ ผู้สูงอายุอันนี้ชวนกันไปคิดอายุ 65 ปีหมอนัดมาทำผ่าตัดตาไม่มีประวัติเจ็บป่วยในอดีตมีอาการตื่นเต้นเมื่อถูกวัดความดันโลหิตแรกรับวัดความดันโลหิตได้150-90มิลลิเมตรประหลอดคำถามจงแปลค่าความดันโลหิตแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ค่าความดันโลหิตเท่ากับ150-90แล้วท่านควรจะดูแลอย่างไรในคลิปนี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ